นี่ก็คือติดแล้วนะครับเด้อเขากำลังสิย่างออกไปเอานี่เลิกงานมาตอนน้องตุ่มครับน้ำมาเลยครับนั่นนะครับเป็นตีนดงๆอยู่ครับไก่มันเห็นมาเล่นตัวว่านเลยเนาะใครอยู่มันยังเข่าอยู่ย่างไม่เห็นเรียนดีเลยเสียเลย10 นาทีครับ10 นาทีก็บ่เห็นนะก็บ่เห็นหูเลยลอยดีเดี๋ยวเฝ้าบ่เห็น